วัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่31นะครับวันนี้ก็ออกมาตกปลากับทีมงานนะครับผมจะเอาปลาไปย่างกินตอนเขาดาวนะครับวันนี้อุปสรรคมากครับคือลมมันแรงมากเลยครับหมายก็เป็นหมายบัวครับซึ่งมันจะอุปสรรคเยอะมากลมสุดๆเลยครับวันนี้ลมแรงมากนะครับผมยังไงก็พยายามจะให้ได้ตัวเพื่อจะเอาไปเขาดาวครับไปย่างกินเขาดาวกันครับวันนี้ครับผมยังไงก็ติดตามพวกเราเลยนะครับผมก็แยกย้ายกันออกไปตีคนละทิศละทางครับผมก็จะหาหมายไม่มีบัวขึ้นสักหน่อยนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะตีลำบากว่ามันลมจริงๆครับลมแรงมากไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยครับว่าจะโอเคกันหรือเปล่าก็ว่ากันง่ายเป็นไงล่ะก็เหลือเตะให้กันดิปลาแล้วแรงดีมากเลยช่อนใช้สวยครับแรงดีตีไปไม้แรกเลยนะครับโดนเลยครับไม้แรกเลยครับผมกำลังคุยกับน้องโอมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูปลาไซส์สวยใช้ได้ครับไซส์สวยครับเลือดสาดเลยครับเลือดออกเลยครับเห็นไหมสุดยอดนะครับไซส์สวยครับผมโอเคนะครับกินหนูซิงครับเต็มป่าเลยครับสีส้มครับผมสุดยอดครับยังก็ว่ากินได้เจ้านะครับโดนแล้วนะครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับผมโดนแล้วจ้าโดนแล้วนะครับมันลมครับเมื่อกี้ผมตีไอ้นี่ไปทีนึงแล้วครับลมมันแรงมากครับมันต้องใช้กระดี่ครับผมโอ้ใช้กระดี่สีชมพูนะครับท่านก็สวยๆครับเต็มทั้ง3เงี้ยงเลยครับผมมันลมมันแรงครับผมคือมันตีมันไม่สามารถที่จะตีกบยางได้เลยครับตีแต่ปลามันไม่ขึ้นมากินนะครับเพราะว่าปลามันกินใต้น้ำเลยครับผมก็เลยลองเปลี่ยนมาใช้นี่ครับเพราะว่าเมื่อกี้หลังจากที่ได้ไปตัวหนึ่งผมก็เลยตีไปก็ใช้เวลาพอสมควรครับทีนี้ผมก็เลยลองมาใช้กระดี่ดูครับก็โอเคครับแต่วันนี้มันลมจริงๆครับคงจะพอก่อนแหละครับผมเพราะว่ามันลมมากครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับทีมงานครับได้กี่ตัว6-7ตัวนะครับแต่มันไม่ใหญ่ครับมารวมกันแล้วนะครับผมก็ได้เท่านี้แหละครับเขาดาวเย็นนี้โอเคครับนี่ก็เดินมาครับมันลมครับ
ครับมันลมมากเราก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันครับเพราะลมจริงๆครับ